ดูเรื่องของผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ครับที่จังหวัดน่านโดนทั้งลมฝนและลูกเห็บพัดถล่มส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังครับเช่นเดียวกันกับนครพนมพายุฤดูร้อนพัดถล่ม3อำเภอ4ตำบลมีบ้านเรือนเสียหายนับร้อยหลังคาเรือนครับเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มใน3อำเภอของจังหวัดน่านนะครับก็คือที่อำเภอปัวอำเภอเชียงกลางแล้วก็อำเภอท่าวังผามีบ้านเรือนพังเสียหายรวมแล้วกว่า50หลังคาเรือนตั้งแต่ช่วงค่ำวันนี้แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตขณะที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านก็เร่งออกสำรวจความเสียหายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับนอกจากจะมีบ้านเรือนเสียหายแล้วก็มีพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหายเช่นกันทางเจ้าหน้าที่เองก็จะเตรียมจัดสรรงบประมาณเพื่อซ่อมแซมบ้านเรือนช่วยเหลือผู้เดือดร้อนต่อไปเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดนครพนมครับเกิดพายุฤดูร้อนตกลงมามีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับประกอบกับมีลมกระโชกแรงนานกว่า3ชั่วโมงในพื้นที่3อำเภอ4ตำบลได้แก่ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนมพื้นที่ตำบลนาว่าอำเภอนาว่าตำบลหาดแพงและตำบลโพนสว่างอำเภอศรีสงครามทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหมดกว่า100หลังคาเรือนนอกจากนี้ก็มีผู้เสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่าจำนวน1รายขณะหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้เบื้องต้นทางจังหวัดก็ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบให้ความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนโดยเฉพาะเรื่องของที่พักอาศัยชั่วคราวและพื้นที่ที่มีปัญหาระบบไฟฟ้าขัดข้องพร้อมตั้งศูนย์อำนวยการให้ความช่วยเหลือตลอด24ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ก็ระบุนะครับว่าพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นที่นครพนมมีความรุนแรงมากที่สุดในรอบปีก็ได้ออกประกาศเตือนไปยังประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังสถานการณ์และติดตามข่าวพยากรณ์อากาศต่อเนื่องในช่วงนี้ด้วยครับ